มาจ้าวันนี้มาไกลหน่อยตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาเราเดินเข้าไปดูกันว่ามีอะไรมั่งออกมาจะเป็นขายอาหารทะเลสดนะคะเป็นอะไรอันนี้จะเป็นหอยแมงภู่ปลาอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกปูตัวใหญ่มากค่ะกุ้งก็ตัวใหญ่โลละ300 บาทมีของกินอาหารทะเลเพียบเลยค่ะใครมาชลบุรีมาเลยจ้ะตรงนี้จะเป็นตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาอาหารทะเลสดๆทั้งนั้นเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะอร่อยมากปูม้ากุ้งโอ้หัวมันปลาอะไรอ่ะอินทรีมันหวานน้ำไปดีเราได้พี่ก็เราเราได้พี่ได้ยาวได้พี่เราได้พี่เอาไว้ต่อวัน กินไหมปูไข่กินไหมหอยนางรมก็มีแมงดาตัวนี้ยำไข่แมงดาแมงกะพรุนหอยนางรมก็เอาสิอันนี้ของแห้งปลาหมึกมีผู้เช่นะคะกินปะกินไหมเอาแบบนี้ละเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมจ๊ะมาดูฝั่งนี้กันหอยนี่ใหญ่มากอันนี้เขาเรียกหอยอะไรเนี่ยหอยแครงหอยแครงสดอันนี้หอยคางตัวใหญ่มากนะหอยคางตัวนี้หอยหวานแล้วหอยเชลล์ได้เลยไม่ต้องใส่อะไรหอยลายทุกบทน่ะกั้งต่อไปอีกซอยหนึ่งชิ้นหนึ่งเกี๊ยวตัวนี้จะเป็นร้านข้าวผัดข้าวผัดก็น่ากินนะข้าวผัดกุ้งเดี๋ยวเดินดูก่อนมันก็น่ากินทุกอย่างเลยเนาะประวัตินะอร่อยนะคะประวัติใหม่ๆข้าวหลาม นี่ยังไม่ทอดนะ
เส้นเท่าไหร่ เป็นเส้นก็เส้นละ100ค่ะที่ว่ามาอย่างละร้อนอยู่น้ำที่บูน่า 2 เส้น ไม่มีโบร้อยเดียวนะมันต่อยอยากกินเหรอ ไม่กินไหนคะสาหร่ายค่ะลูก อยากกินหรือเปล่าที่จะซื้ ใช่ อ มีเนื้อแกะเพิ่มที่มานี่ ยังไม่ได้ซื้อเลยน้ำจิ้มมาถามก๊อฟก่อนว่าก๊อฟเอาเปล่าจะชิมดู แม่บ้านนะน้ำจิ้มขายนั่น ค่ะลูก สาหร่ายนั่นก่อนสาหร่าย สาหร่ายกรอบ มันเป็นผักลูก อร่อยไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะไปซื้อชิม ก่อนได้นะคะ มีม้าไข่หอยชอบกองเนี้ย เยอะดีปลาหมึกตัวใหญ่มาก น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะน่ากินมากค่ะ ปูไข่ตัวใหญ่มาก หมึกสาย ดูไม่ถูก เนี่ยไม่พี่ร้อย200ได้แต่ต้องมาได้ไหนป้ายกระโปรง มี4 ถุงละ50 บาท อันนี้ยำปลาแซลมอนกล่องละ100 บาท นี่ก็จะเป็นร้านผลไม้น้ำปั่น โอ้สุดแล้วจ้าดูอีกซอยหนึ่งจะดูดิมีอะไร วันนี้จะเป็นร้านผักสด สดมากมาก